วันนี้ตรงกับวันอาทิตย์ที่22สิงหาคมพุทธศักราช2564หลายท่านที่ออกบิณฑบาตสายตลาดเทศบาลด้วยกันก็คงจะเห็นแล้วว่าสภาพของท้องฟ้าภูมิซึ่งปกติแล้วผู้คนในพื้นที่ขวักไขว่นักท่องเที่ยวหนาแน่นปัจจุบันนี้คือเมืองร้างดีๆนี่เองกับผมอัตมภาพดูแล้วรู้สึกเหมือนอย่างกับบ้านเมืองยามศึกยามสงครามคนที่บาดเจ็บก็เข้าโรงพยาบาลรักษาตัวคนที่ยังไม่เป็นอะไรก็พยายามหลบหนีเข้าไปในป่าในเขาในสถานที่ที่คิดว่าตนเองปลอดภัยคราวนี้ในตรงจุดนี้จะว่าไปแล้วเราจะหวังพึ่งคนอื่นไม่ได้ลักษณะเหมือนกับชาวบ้านบางระจันจะไปหวังพึ่งจากส่วนกลางคือเมืองหลวงไม่ได้สาเหตุเพราะว่าบางทีส่วนกลางก็ไม่เห็นความสำคัญของที่อื่นไม่เห็นความรีบด่วนของที่อื่นก็มีอย่างเดียวคือเราต้องพึ่งพากันเองผู้ที่มีมากจุนเจือผู้ที่มีน้อยหรือขาดแคลนไม่ว่าจะในด้านของข้าวปลาอาหารเวชภัณฑ์ตลอดจนทั้งสถานที่ต่างๆอย่างวันนี้พวกท่านส่วนหนึ่งก็จะเห็นว่าทางคณะอาสาสมัครสาธารณสุขตำบลท่าขนุนมาขอพวกขนมน้ำดื่มแล้วก็น้ำหวานสำหรับเด็กๆซึ่งตรงนี้เราลืมไปเราไปช่วยเหลือแต่ผู้ป่วยแต่ลืมครอบครัวของเขาก็เลยทำให้บรรดาเด็กๆทั้งหลายที่เท่ากับโดนกักตัวไปโดยปริยายเพราะว่าออกจากบ้านช่องไม่ได้พ่อแม่ไม่อยู่ขาดแคลนเรื่องข้าวปลาอาหารก็ยังพอทนเพราะว่าทางเทศบาลนำไปมอบให้แต่เด็กขาดขนมในเมื่อเป็นเช่นนี้ก็เลยต้องมอบให้เขาไปและอีกส่วนหนึ่งก็คือผู้ใหญ่ที่ขอมาขอสิ่งที่ทางเราคิดไม่ถึงอีกเหมือนกันคือขอผงชูรสผมไปนึกถึงสมัยที่นำเอาข้าวของไปแจกบรรดาพี่น้องชาวกะเหรี่ยงปรากฏว่าหลังจากแจกเสร็จเรียบร้อยแล้วเขาบอกว่าครั้งหน้าหลวงพ่อมาช่วยหากาแฟกับชูรสมาให้ด้วยนั่นคือสิ่งจำเป็นของเขาแบบเดียวกับที่ผลงานวิจัยปี 2558 ระบุไว้ชัดเจนว่าบ้านทุ่งเสือโทนที่เป็นบ้านกะเหรี่ยงรายจ่ายครัวเรือน 30% เป็นค่ากาแฟก็คือชาวบ้านติดกาแฟถึงระดับที่ว่าถ้าไม่ได้ดื่มกาแฟแล้วไม่มีแรงจะทำงานเราลองมานึกถึงความร้ายแรงของเหตุการณ์ว่าหาเงินได้100 บาทต้องซื้อกาแฟไป30 บาทน่ากลัวขนาดไหนแล้วที่ญาติโยมที่เป็นผู้ใหญ่ที่ศูนย์อพยพซึ่งโดนกักตัวอยู่ขอมา
ก็คือขอผงชูรสลักษณะเดียวกับที่พี่น้องกะเหรี่ยงขอเหมือนกันผมไม่ได้เห็นกับตาว่าเขากินผงชูรสกันดุเดือดขนาดไหนแต่ก็ต้องจัดสรรให้ไปแต่ว่าจากประสบการณ์ตอนสมัยที่ออกไปรับราชการที่กองพลทหารราบที่9สมัยนั้นยังเป็นค่ายกาญจนบุรีมาเปลี่ยนชื่อเป็นค่ายสุรศรีภายหลังหลายปีมากมีพลทหารอยู่1 นายยังจำชื่อได้แม่นยำทุกคนพลทหารสมควรสมอาจคือชื่อสมควรนามสกุลสมอาจพลทหารสมควรไม่ได้ง้อข้าวปลาอาหารของโรงเลี้ยงไปถึงโรงเลี้ยงก็ตักข้าวมา1 ถาดพูนๆคือเป็นถาดหลุมถ้าปริมาตรก็ประมาณข้าวแกงที่เขาทำขายสัก5 จานล้วงเอาซองผงชูรสซองเล็กออกจากกระเป๋าตัวเองมาฉีกโรยลงบนข้าวแล้วก็เอาน้ำปลาพริกที่ทางโรงเลี้ยงมีไว้ให้ราดทับตักกินอย่างนั้นเลยก็ไม่รู้เหมือนกันว่าต่อไปสุขภาพร่างกายจะเป็นอย่างไรเพราะตอนนั้นทหารเกณฑ์ก็อายุ20 21 22ต้องบอกว่ากินกันน่ากลัวขนาดนั้นอีกส่วนหนึ่งที่เรานึกไม่ถึงอย่างช่วงที่ดำเนินการร่วมกับคณะอินทราพงศ์เอาข้าวของไปแจกพี่น้องมงทางด้านภาคเหนือแล้วก็ส่งคณะทำงานไปสืบก่อนว่าเขาขาดแคลนอะไรในความรู้สึกของเราก็คือต้องหาพวกเสื้อกันหนาวผ้าห่มไปให้เขามากหน่อยเพราะว่าพื้นที่บางแห่งนี่หนาวทั้งปีเลยปรากฏว่าสิ่งที่เขาขอมาไม่ใช่เสื้อกันหนาวไม่ใช่ผ้าห่มแต่เป็นเกลือทะเลงานนั้นก็เลยต้องซื้อเกลือจากสมุทรปราการสมุทรสาครขึ้นไป10 ตันเฉพาะเกลืออย่างเดียวใช้รถ EMC ของทางด้านศูนย์ปฏิบัติการพิเศษค่ายอนันทมหิดลที่ลพบุรีรถ EMC 1 คันขนเกลืออย่างเดียวเราจะเห็นว่าบางสิ่งที่เราคิดว่าใช่กับไม่ใช่บางสิ่งที่เราไม่คิดว่าใช่กับเป็นสิ่งที่สำคัญและเป็นที่ต้องการของเขามากก็ยังบอกกับพวกเขาไว้ว่าถ้าหากว่าเป็นเรื่องเกลือเนี่ยสบายมากของเราเอาเท่าไหร่ก็ได้เพราะเราทำนาเกลือพี่น้องมงบอกว่าหาบ่เจื้อเกลือปลูกบ่ขึ้นก็จริงของมันเกลือปลูกไม่ขึ้นจะทำนาเกลือได้ยังไงก็คงจะต้องปล่อยให้เขาทำความเข้าใจกันต่อไปคราวนี้ในส่วนนี้เราไม่สามารถที่จะรอรัฐบาลเพราะว่าจนป่านนี้ก็ยังมีแค่ข่าวว่าตอนนี้เซ็นสัญญาซื้อไฟเซอร์30 ล้านโดสปีหน้าจะเซ็นสัญญาซื้ออีก50 ล้านโดสฟังดูแล้วเหมือนเรามีวัคซีนเยอะมากแต่ไม่มีอะไรเลยเขาบอกว่ากำลังเซ็นและปีหน้าจะเซ็นเพราะท่านเองอาจจะไม่ได้มีสติขนาดผมหรือไม่ก็ไม่ช่างจับผิดขนาดผม
ก็เลยไม่รู้ว่าสันดานนักการเมืองที่ตอแหลไปวันๆนั้นพูดเอาคะแนนเสียงใส่ตัวก็พูดกันแบบนี้กำลังเซ็นปีหน้าจะเซ็นแต่ชาวบ้านตรงหน้าเราล้มตายไปทุกวันแม้กระทั่งอีกสักครู่ที่จะออกไปงานศพนี่ก็ยังไม่แน่ใจว่าท่านมรณภาพเพราะโควิดหรือเปล่าในเมื่อเราพึ่งพาส่วนกลางไม่ได้มีอย่างเดียวคือพึ่งกันเองก็ทำตามหลักสังฆาวัตถุสี่ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็คือทานแบ่งปันกันปิยวาจาปลอบโยนกันไปอัตถจริยาทำอะไรที่เป็นประโยชน์ต่อเขาได้ก็ต้องทำท้ายสุดก็คือสมานัตตาอย่าให้สิ่งทั้งหลายเหล่านี้หายไปหลังจากโควิดหายไปแล้วแต่ต้องทำให้ต่อเนื่องและสม่ำเสมอเพื่อที่ให้สิ่งทั้งหลายเหล่านี้กลายเป็นคุณงามความดีประจำสถานที่หรือว่าประจำหมู่บ้านของเราประจำชุมชนของเราถ้าเรามีการยื่นโยนแบ่งปันกันในลักษณะของครอบครัวเดียวกันมีความรักใคร่สามัคคีกันชุมชนของเราจะดีถ้าชุมชนอื่นเห็นแล้วทำตามหลายๆชุมชนรวมกันตำบลนั้นก็จะดีถ้าตำบลอื่นเห็นดีเห็นงามทำตามหลายๆตำบลอำเภอนั้นก็จะดีและท้ายที่สุดจังหวัดก็จะดีประเทศชาติก็จะดีแต่ถึงแม้จะไม่มีใครทำตามเราก็ควรที่จะทำเช่นนี้อันดับแรกก็คือรักษาคุณงามความดีที่เราได้ทำเอาไว้อันดับต่อไปก็คือลูกหลานญาติพี่น้องที่เป็นคนรุ่นหลังๆต่อไปก็จะนำสืบความดีเหล่านี้ต่อไปเพื่อที่อย่างน้อยก็จะได้รักษาหลักธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบางส่วนให้อยู่คู่กับสังคมของเราเอาไว้ให้นานที่สุดเท่าที่จะนานได้สำหรับตอนนี้ก็คงต้องออกไปงานศพที่วัดปลังกสีต่อและขอรบกวนเวลาทุกท่านในเพียงเท่านี้